สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสำคัญทั้งหมด2เรื่องนะครับในการปั้นงานประเภท Hard Surface ซึ่งเรื่องแรกจะเป็นการเลือกใช้ Workflow ระหว่าง Boolean หรือ SUBD Workflow นะครับและก็เรื่องที่2จะเป็นการเพิ่มรายละเอียดบนตัวแบบโดยใช้ Geometry จริงนะครับหรือเราจะเลือกใช้เป็น Decal นะครับในการเพิ่มความสวยงามนะครับ ไปชมวิดีโอกันได้เลยนะครับตัว Workflow ที่ผมใช้อยู่นะครับจะมี2ประเภทหลักๆก็คือ Boolean Workflow กับ SUBD Workflow นะครับงานตัวนี้นะครับผมขึ้นโดยใช้ SUBD Workflow เพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่ามันมีความท้าทายแล้วก็ความยุ่งยากอย่างไรบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ Boolean Workflow นะครับ เวลาเราจะเลือกใช้นะครับ มันต้องเป็นงานประเภทที่ไม่มีการ deform เพราะว่าตัว topology นะครับ เราจะแทบไม่สนใจเลย เราเพียงแค่แก้นะครับ shading นะครับ ให้มันแสดงผลได้ถูกต้อง แล้วก็ไม่มีพวก artifact เกิดขึ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ชิ้นงานหนึ่งนะครับผมจะทำให้ดูทั้ง Boolean Workflow กับ SUBD Workflow นะครับผมจะเริ่มขึ้นงานใน Boolean Workflow ให้ดูนะครับก็เพิ่มนะครับลูกบาศก์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ทำการนะครับ Bevel นะครับแล้วก็ผมจะใช้นะครับ ArtOps แล้วก็ Blockcaster นะครับในการทำ Boolean Operation นะครับ โอเคเวลาเราทำ Boolean Operation Blockcaster นะครับก็จะทำผ่านมุมมองได้เลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้จะเห็นได้ว่าผมแทบไม่ได้สนใจเรื่อง Topology เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่อง Topology มากนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เวลาเราเพิ่มนะครับ segment ของ bevel นะครับเราสามารถเพิ่มได้นะครับจำนวนเยอะเลยนะครับเพื่อให้ความโค้งเนี่ยมันเนียนมากที่สุดนะครับ โอเคผมยกตัวอย่างนะครับให้สั้นๆเลยนะครับเรามาดูนะครับเวลาเราจะเช็คนะครับงาน Boolean Workflow นะครับ2องอย่างก็คือเช็คนะครับ Shading นะครับมีปัญหาอะไรไหมนะครับแล้วก็ตัว Bevel Modifier นะครับมันมีการ Overlap กันเกิดขึ้นไหมนะครับหลักๆมันจะมีอยู่ไม่มากนะครับตัว modifier ที่ผมใช้นะครับก็จะมี bevel modifier นะครับแล้วก็ weighted normal นะครับเพื่อนะครับเฉลี่ยนะครับ normal ของแต่ละเฟสนะครับให้มันออกมาดูดีที่สุดนะครับอันเนี้ย
Boolean Workflow นะครับแป๊บเดียวนะครับผมสามารถสร้างอ็อบเจกต์แนวไซไฟขึ้นมาได้แล้วนะครับโดยผมไม่ต้องไปยุ่งนะครับเห็นไหมครับ Topology นะครับ ไม่ดีเลยนะครับในอุดมคติอันเนี้ยคือมันใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นงานนะครับ Hard Surface หรือว่างานที่เราไม่มีการ deform หรืองานนี้เนี่ยเราอาจจะนำไปทำเป็น Game Asset นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยใช้นะครับเวลาน้อยกว่านะครับซับน้อยกว่างานที่ขึ้นใน Subd Workflow นะครับ ส่วนงาน Subd Workflow นะครับผมจะนำลูกบาศก์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Bevel ไปนะครับเมื่อเรา Bevel ได้แล้วผมมาดูนะครับขั้นตอนนะครับในการเพิ่มนะครับ Bevel ปกติถ้าเป็นนะครับ Boolean Workflow ผมจะเพิ่มไปนะครับเยอะๆเลยนะครับเพื่อให้ความโค้งมันเนียนแต่ถ้าเราจะขึ้นงานนี้นะครับใน Subd Workflow นะครับ หัวใจสำคัญนะครับจำนวน bevel นะครับต้องไม่เยอะจนเกินไปนะครับอาโอเคเสร็จแล้วนะครับเราสามารถใช้ Boolean นะครับได้ตามที่ต้องการนะครับแต่ผมจะไม่ใช้ให้ดูแล้วกันนะครับผมจะทำให้ดูนะครับว่าอ่าผมทำแค่นี้นะครับแล้วมาดูนะครับผมจะใช้เวลาคลีนนะครับเพื่อให้ใช้กับ subd modifier เนี่ยจะใช้เวลามากแค่ไหนนะครับขั้นตอนแรกผมก็ต้องมาคำนวณดูว่า edge flow นะครับที่จะวางผมจะต้องวางให้มันออกมาสวยที่สุดนะครับโอเค เมื่อเราวางนะครับ Edge Flow ได้แล้วเนี่ยเวลาเราเพิ่ม Loop Cut นะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าผมนะครับต้องคำนวณนะครับจำนวน Vertices ดีๆนะครับก่อนเพิ่ม Loop Cut นะครับเพื่อให้มันต่อได้นะครับแล้วเราก็มาดูนะครับด้านเราต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับมาดูข้างล่างนะครับ โอเคอันเนี้ยเราจะเริ่มเจอปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าจำนวน vertices นะครับของทั้ง2ด้านเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงตรงนี้มี9นะครับผมก็จะเพิ่มไป9ก่อนนะครับถัดมานะครับผมก็จะลดนะครับจำนวนนะครับ
ส่วนด้านข้างนะครับเราสามารถนะครับลองใช้ Grid Fill ได้เพราะว่านับจำนวนแล้วนะครับมันได้เป็นเลขคู่นะครับโอเคแล้วก็ปรับนะครับตัว Grid Fill นะครับให้มันออกมาดูดีที่สุดนะครับแล้วผมก็เช็กนะครับโอเคไม่มี End ก่อนแล้วก็ไตรนะครับเราก็แค่เพิ่มนะครับเลือก Sharp Edge นะครับทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มีปัญหาเมื่อกี้ผมปรับเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับง่ายๆจะได้รวดเร็วนะครับเราก็แค่เพิ่ม Support Edge นะครับเพื่อนะครับระบุว่า Edge ตัวนี้นะครับมันจะเป็น Edge ที่มีความคมแล้วก็ใส่ Sub-D Modifier ไปนะครับความแตกต่างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ Sub-D Workflow นะครับมันจะกินเวลามากกว่าเพราะเราต้องมานั่งคลีนนะครับ Topology นะครับให้มันใช้งานกับ Sub-D Modifier ได้นะครับซึ่งในบางครั้งนะครับเราอาจจะเจอปัญหาอย่างเช่นว่าเราต้องมาทำนะครับอ่า Edge Redirection หรือว่าลดจำนวนนะครับอย่างเช่นที่ผมทำอันนี้คือเบสิกนะครับ ในการเรียน Topology นะครับค่อยๆฝึกไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจได้เราจะลดจาก R9 ให้มาต่อกับ3อย่างเงี้ยเราก็จะทำเป็นนะครับซึ่งกินเวลามากกว่า Boolean Workflow นะครับอันเนี้ยคือข้อแตกต่างอันเนี้ยผมแทบจะยังไม่ได้เพิ่มรายละเอียดนะครับใดๆลงไปบนงาน SUBD Workflow เลยนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นอ่าหัวข้อพูดคุยสำคัญนะครับเวลาเราขึ้นงานใน Subdi Workflow นะครับมันจะจำกัดไอเดียของเรานะครับในการเพิ่มรายละเอียดต่างๆอย่างเช่นเวลาผมอยากจะนะครับเพิ่มนะครับเห็นไหมครับเพิ่มช่องตรงนี้2ช่องเนี่ยผมก็ต้องดูแล้วว่าจำนวน Topology พอไหมแล้วก็ Edge Flow เนี่ยมันรับกันไหมนะครับ และไม่ว่าจะเป็นนะครับเห็นไหมครับในการตัดแต่งต่างๆนะครับถ้าตัว Topology นะครับเราเดินเส้นออกมาได้ไม่ดีนะครับเวลาในการเพิ่มรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องแก้ไข Topology เพิ่มเติมนะครับซึ่งมันจะเสียเวลามากแล้วก็เราต้องคิดอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าเราอยากจะเพิ่ม detail ตรงนี้นะครับอย่างตัวนี้ผมจะปิดฉลากไปก่อนตัวนี้เนี่ยถ้าผมอยากจะเพิ่ม detail นะครับผมก็ต้องคิดแล้วว่ามันจะส่งผลนะครับต่อ geometry ตัวอื่นไหมถ้ามันส่งผลอย่างเช่นถ้าผมเพิ่ม support edge ลงไปนะครับผมเจาะช่องตรงเนี้ยแล้วมันเกิดว่าผมต้องคลีนนะครับแล้วก็คลีนไปแล้วเนี่ยมันไปกระทบกับตัว geometry ส่วนอื่นนะครับมันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยออกมาไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับ โอเควิธีการแก้ไขเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำนะครับถ้าเราอยากจะตัดแต่งนะครับอะไรก็ตามนะครับเราลองทำใน Boolean Workflow ให้พอใจก่อนนะครับแล้วเราก็ดูจำนวน vertices เนี่ยไม่ควรมากเกินไปแล้วก็ดูว่าจำนวนนะครับมันแมตช์กันไหมถ้ามันแมตช์กันนะครับเวลาเราต่อนะครับพวกvertices พวก edge อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นแล้วเวลามันโฟลว์นะครับดูนะครับมันโฟลว์มาเนี่ยเวลาเราเพิ่ม detail นะครับมันก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องจำเอาไว้นะครับเวลาเราขึ้นงานใน Study Workflow อันดับแรกคือมันจะจำกัดไอเดียของคุณนะครับให้เราทำงานได้ยากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราคุม Topology เป็นนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ
การเพิ่มรายละเอียดลงบนงานนะครับ Sub-D Workflow นะครับหรือว่าจะเป็น Boolean ก็ตามนะครับจะมีอยู่2แบบนะครับเราจะทำการเพิ่มรายละเอียดโดยใช้ Geometry จริงๆหมายความว่าทุกอย่างนะครับมันจะสามารถนะครับปรับแต่งอะไรได้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็น Geometry นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมก็จะ Inset นะครับแล้วก็นะครับ Extrude นะครับเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการสเกลนะครับให้มันเป็นนะครับเป็นเคอร์ฟลงไปนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับ Support Edge นะครับแล้วเราก็เปิด Sub-D ดูนะครับว่างานออกมาเป็นยังไงนะครับหรือเราอยากจะเจาะช่องนะครับตัวเนี้ยผมก็ อาจจะเจาะช่องได้นะครับผมก็จะใช้ Hard Op นะครับแปลงนะครับให้มันเป็นวงกลมผมก็ทำการนะครับแก้นะครับ Topology นะครับให้มันเป็น Quad นะครับก็เปิดดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น Detail นะครับซึ่งมันจะมีความยุ่งยากนะครับใน Sub-D อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ยิ่งเราเพิ่มนะครับรายละเอียดเป็น Geometry จริงๆนะครับความตัวนะครับ Geometry ดั้งเดิมของมันเนี่ยมันต้องมี Edge Flow ที่ดีอยู่แล้วนะครับถ้า Edge Flow เนี่ยมันมั่วๆนะครับอย่างเช่นมันไม่สามารถเพิ่ม Loop Cut ได้นะครับเท่ากับว่า Topology ตรงนั้นเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ยผมสามารถนะครับ Inset นะครับทำเหมือนกันนะครับเพิ่มเนี่ยเราก็จะกินเวลาไปสักหน่อยนะครับถ้าเป็น Boolean Workflow เราก็ใช้ Box Cutter หรือว่าใช้ Boolean Operation ดั้งเดิมในโปรแกรม Blender ได้เลยนะครับในการตัดรวมอะไรพวกนี้นะครับอันเนี้ยเป็นวิธีง่ายๆนะครับในการเพิ่มรายละเอียดเป็น Geometry จริงนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับในการเพิ่มรายละเอียดโดยใช้ Geometry จริงเนี่ยผมจะแนะนำนะครับให้ทำเฉพาะพื้นที่ในแอเรียกว้างๆอย่างเช่นเป็นชิ้นงานอ็อบเจกต์ใหญ่ๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมทำการนะครับตัดแบ่ง panel นะครับออกเป็น2ชิ้นด้วยกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับข้างบนนะครับตัดออกเป็น2ชิ้นด้วยกันหรือว่าจะเป็นตัวนะครับปุ่มปรับโหมดตรงนี้นะครับอันเนี้ยเราสามารถนะครับ ทำเป็น Geometry จริงๆขึ้นมาได้ แต่ในส่วนที่เป็นจุดเล็กๆนะครับผมจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Boolean Workflow หรือ Sub-D Workflow ก็ตามนะครับ มันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป เราจึงนะครับต้องใช้เป็น Recall นะครับในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ผมจะลองเพิ่ม Material ลงไปนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับผมเพิ่มไปแบบง่ายๆแล้วกันนะครับโอเคเมื่อกี้เราทำนะครับเพิ่ม Geometry จริงๆนะครับเข้าไปอันนี้ผมจะใช้ Decal นะครับผ่าน Add-on Decal Machine นะครับซึ่งเป็น Add-on ที่ดีที่สุดบนโปรแกรม Blender นะครับในการจัดการ Decal ต่างๆนะครับตัว Decal นะครับผมจะมีทำเอาไว้นะครับเป็นซีรีส์นะครับตัวนี้เนี่ยผมอาจจะมีปล่อยออกมาให้ได้ลองไปใช้กันนะครับ
จุดเด่นนะครับของ Decal นะครับโอเคผมจะวางลงไปนะครับแล้วก็ปรับเมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับผมก็พรอเจกต์ลงไปเลยนะครับตัว Decal นะครับเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยมันไม่มี Geometry จริงๆนะครับมันจะเป็นแค่เพลนนะครับง่ายๆแต่ว่ามันใช้ Parallax Effect นะครับในการหลอกสายตานะครับว่ามันมีมิติความลึกนะครับซึ่งตัวมิติความลึกเราก็สามารถปรับได้นะครับ จะให้มันลึกประมาณไหนนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งมันไม่สามารถลึกไปมากได้ถ้าลึกไปมากเนี่ยตัว Decal มันจะเกิดอาการยืดนะครับอ่าอันดับแรกเลยก็คือตัวนะครับจำนวน Geometry เนี่ยมันจะมีน้อยกว่านะครับในการเราขึ้นรายละเอียดจาก Geometry จริงนะครับด้านข้างอันเนี้ยผมจะมีทำไว้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วเราลองพรอเจกต์ลงไปนะครับตัว Decal นะครับมันจะปรับ Material ให้อัตโนมัตินะครับถ้า Material นั้นนะครับผมต้องเน้นย้ำก่อนนะครับถ้า Material นั้นเนี่ยมันเป็น Image Texture นะครับถ้าเป็น Material ประเภทพวกProcedural นะครับอย่างเช่นของ Sanctus เนี่ยมันจะไม่นะครับไม่เชื่อมนะครับมาให้อัตโนมัตินะครับอันนี้คือข้อจำกัดนะครับ เวลาเราเพิ่มไปนะครับลองนะครับลองจินตนาการดูนะครับถ้าผมจะเพิ่ม detail แบบนี้เนี่ยเป็น geometry จริงๆขึ้นมาเนี่ยมันจะกินเวลาแค่ไหนนะครับตัว Decal เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มนะครับได้แบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับเราจะเพิ่มนะครับยังไงก็ได้นะครับเห็นไหมครับตัว Parallax นะครับผมต้องปรับนะครับให้มันขึ้นมาหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ยืดนะครับ ลองจินตนาการดูครับถ้าเรานะครับปั้นเองนะครับเป็น Geometry จริงๆเนี่ยมันต้องแก้นะครับแล้วก็เสียเวลามากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าใช้เป็น Decal นะครับก็เราจะเสียเวลาทำ Decal ก่อนหรือว่าเราอาจจะไปซื้อนะครับ Decal มาใช้เองก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับถ้ามีทุนทรัพย์ก็ไปซื้อมาลองใช้กันได้นะครับ โอเคอย่างนี้เรามาดูนะครับถ้าผมนะครับอยากจะทำ Geometry จริงๆขึ้นมาเห็นไหมครับ Geometry ตรงนี้เนี่ยมันไม่พอที่จะเจาะช่องแบบนี้ได้ผมต้อง Apply Sub-D Modifier นะครับแล้วก็จะเสียไอตัว Base Mate ออกไปเลยนะครับแต่ถ้าใช้เป็น Decal นะครับก็แปะลงไปได้เลยนะครับเราแต่มันอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งเราก็แค่ต้องมานั่งแก้นะครับเราจะใช้เป็นแก้ใน Photoshop หรือว่าเราจะลองปรับนะครับความลึกความลึกของ Parallax ได้อีกทีหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะครับ Recall นะครับเรายังสามารถนะครับทำการนะครับตัดได้นะครับ
สมมุติว่าผมอยากจะตัด panel ตัวนี้เนี่ยผมก็ตัดมันขึ้นมานะครับใส่ sub-d modifier ไปนะครับให้มันแล้วก็ adjust กันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ถึงแม้จะเป็น Image Texture แต่ว่ามันก็มีปัญหาได้เพราะว่าตัว panel นะครับตัวนี้เนี่ยเราต้องมาต่อนะครับเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันตัวนี้จะเห็นว่าตัวเนี้ยสีคล้ายกันแต่ว่าตัวเนี้ยสีไม่ได้นะครับเราต้องต่อโอเค แบบนี้นะครับเราก็จะได้เป็น Panel Cut แบบง่ายๆนะครับถ้าเราอยากจะคัดเองนะครับผมเปิดให้ดูนะครับสมมุติเราอยากจะคัดเองเป็น Geometry จริงเห็นไหมครับเราต้องแก้นะครับหลายอย่างมากนะครับ และเราจะเสียนะครับ Geometry ตัวนี้ไปยกเว้นอันดับแรกอย่าลืมเลยนะครับอันเนี้ยบางทีผมก็ลืมเหมือนกันเราต้องแบ็กอัปนะครับ Basement ไว้เสมอนะครับเวลาเราเกิดปัญหาเนี่ยเรายังมีนะครับตัว Basement เนี่ยเอาย้อนกลับมาทำงานต่อได้นะครับ Basement ก็คือจะเป็นรูปทรงคร่าวๆนะครับซึ่งเราอาจจะเป็นอย่างงี้เลย Basement แต่ว่าเราไม่มีการนะครับเจาะการเพิ่มรายละเอียดลงไปนะครับ ให้เราเก็บตัวนี้เอาไว้สำคัญมากๆนะครับอย่าลืมนะครับทั้ง2เรื่องนี้เนี่ยเราลองไปปรับใช้กันดูนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะบางคนนะครับอาจจะมาจากโปรแกรม CAD นะครับ Boolean Workflow เนี่ยอาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันแทบไม่จำเป็นต้องยุ่งกับ Topology มากมายเท่ากับ sub-d workflow นะครับแล้วเวลา bevel หรือเวลาการทำอะไรที่ยากๆเนี่ยมันก็จะสะดวกกว่านะครับแต่มันจะมีข้อจำกัดสำหรับ Boolean workflow อย่างเช่นเวลาเราอยากจะได้พื้นผิวที่มีความโค้งยากๆนะครับ ซึ่งโปรแกรม Polygon Modeling เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ CAD ตรงที่ว่าถ้าเราทำ The Boolean Workflow เนี่ยมันจะแทบเป็นไปไม่ได้เลยอย่างเช่นเวลาเราอยากจะให้มันเคิร์ฟอย่างงี้เนี่ยถ้าเราใช้ Boolean Workflow นะครับเราอาจนะครับต้องเพิ่มนะครับจำนวน Geometry เยอะมากแต่ว่าถ้าเราใช้นะครับเป็น Sub-D Workflow ผมก็แค่อาจจะเพิ่มนะครับอย่างนี้นะครับ เพิ่ม Geometry คร่าวๆนะครับแล้วก็กระจายให้มันเท่ากันผมก็ใช้ sub-d เพื่อ smooth surface มันนะครับมันก็จะโค้งได้สวยงามนะครับอ่ายังไงก็ลองดูกันนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ